ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 62 ระหว่างทั่วโลกกำลังจับตาดูนายฮาคิม อัล อาไรบี นักฟุตบอลผู้ลี้ภัยถูกจับที่ไทย เขาก็ปรากฏตัวด้วยสภาพถูกใส่เครื่องพัฒนาการ ทันทีที่เห็นสื่อก็พร้อมใจกันจี้ถามว่าทำไมประเทศไทยถึงยังคงตีตรวนผู้ต้องขังไม่ต่างจากหลายร้อยปีก่อน บางเจ้าถึงกับเบลอเท้าเพราะกลายเป็นภาพสะเทือนใจ ร้อนถึงกรมราชทัณฑ์ต้องออกมาแก้ความเข้าใจผิดว่านั่นคือกุญแจเท้าไม่ใช่โซ่ตรวนอย่างที่พาดหัว แต่นี่เป็นแค่ผิวของปัญหาเท่านั้น วินาทีที่หลบหนีไปพร้อมกับโซ่ตรวนที่เท้าโซ่ตรวนกับกลุ่มนักศึกษาร้ายแรงขนาดที่ต้องมีพันธนาการอย่างนั้นหรือไม่ภาพนี้มันแพร่ไปทั่วโลกทำร้ายจิตใจชาวออสเตรเลียมาตรฐานสหประชาชาติบอกว่าการตีตรวนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เลยการตีตรวนเป็นมาตรการตั้งแต่เริ่มก่อตั้งกรมราชทัณฑ์กว่า100 ปีมันมีความจำเป็นครับตรวนกับพุกที่มันของคู่กันอยู่แล้วเข้ามาปุ๊บใส่ไว้ก่อนสิทธิมนุษยชนนะครับเราจะไม่ใช้ภายในเรือนจำก่อนที่เราจะมาสำรวจว่าตรวนไทยไปถึงไหนลองมาดูสากลโลกก่อนว่าเขาคิดยังไง UN เคยออกมาตรฐานขั้นต่ำในการปฏิบัติต่อนักโทษเรียกว่ากฎแมนเดลาว่าจะควบคุมผู้ต้องขังยังไงไม่ให้หลบหนีตามหลักสิทธิมนุษยชนเขาได้กำหนดมาตรฐานของสหประชาชาติที่สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนไว้หลายข้อนะครับหนึ่งในข้อหนึ่งเนี่ยก็คือการใช้อุปกรณ์พันธนาการนักโทษจะต้องดำเนินการเป็นขั้นตอนประการที่1ครับเหล็กหรือโซ่ตรวนภาษาอังกฤษใช้คำว่า chain กับ ions เนี่ยนะครับจะต้องถูกห้ามไม่ให้ใช้กับนักโทษทุกกรณีประการที่2ครับไปที่ศาลหรือเดินทางจากเรือนจำไปสถานที่อื่นเนี่ยนะครับสหประชาชาติบอกว่าทำได้ก็คือใช้กุญแจมือกุญแจเท้าหรือใช้อุปกรณ์พันธนาการอื่นที่ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่โซ่ตรวนเมื่อไปถึงที่ทำการศาลแล้วจะต้องปลดออกเพื่อให้เขามีสิทธิ์ต่อสู้คดีอย่างมีเกียรติตามสิทธิของเขาคราวนี้มาดูกฎเกณฑ์ของประเทศไทยครับเราเพิ่งมีพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ใหม่ปี 2560 นะครับแต่กฎกระทรวงใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการใช้อุปกรณ์พันธนาการเนี่ยยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นยังต้องใช้กฎกระทรวงเก่าอยู่เราสงสัยว่ามันเก่าขนาดไหนก็เลยลองไปค้นดูพบว่ากฎกระทรวงที่ใช้กันตอนนี้ประกาศไว้ตั้งแต่ย้อนไปอีกไปอีกประกาศไว้ตั้งแต่83 ปีก่อนอุ้ยตาเทนนี่ใช้กันมาตั้งแต่ก่อนเพลงชาติเราจะร้องมารวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยกันอีกนะคะเนี่ยทีนี้เราจะมาดูกันว่าเรื่องการใช้ตรวนนี้ผ่านการอัปเดตกันมายังไงบ้างเริ่มจากฉบับปี 2479 เราอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องพัฒนาการทั้งหมด 3 ประเภทซึ่งก็เข้าใจได้ที่ตรวนและโซ่ล่ามจะใช้กันทั่วไปปี 2541 เราเพิ่มกุญแจเท้าที่สากลยอมรับมากกว่าเข้ามาแต่ก็ยังอนุญาตให้ใช้ตรวนอยู่ปี 2558 ซึ่งเป็นปีที่กฎแมนเดลาแบนการใช้ตรวนออกมาเราเพิ่มชุดกุญแจมือกุญแจเท้าเข้ามาอีก1ประเภทแต่ก็ยังอนุญาตให้ใช้ตรวนอยู่ส่วนการอัปเดตกฎกระทรวงปีล่าสุดเป็นของปี 2560 แต่ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาซึ่งเราก็ตามไปแอบดูฉบับที่เขาร่างเอาไว้ก็ยังอนุญาตให้ใช้ตรวนอยู่ดีตรวนในทางกฎหมายอาจจะแค่83 ปีแต่ในทางปฏิบัติเราใช้กันมายาวนานกว่านั้นชาวบ้านในตำบลชุมแสงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ไปมุงดูวัตถุโบราณที่มีลักษณะคล้ายกับโซ่ตรวนนักโทษจึงไม่แปลกที่วัฒนธรรมของเราจะคุ้นเคยกับตรวนเป็นอย่างดีเพราะในอดีตผู้ต้องขังโทษสูงเช่นประหารชีวิตก็มักถูกจับใส่ตรวนอยู่ตลอดเวลาลองนึกถึงเรื่องผีถ้าพูดถึงคาแรคเตอร์ผีนักโทษเรื่องเล่าเกือบทั้งหมดจะต้องมีสิ่งนี้เป็นชายที่ตัวสูงทะมึนมือข้างหนึ่งถือโซ่ตรวนที่ร้อยอยู่กับขาเสียงที่ดังนั้นมันคล้ายๆกับเสียงคนเดินลากแบบนักโทษถูกล่ามโซ่ตรวนไม่มีผิดมันเดินลากแล้วก็หนักเริ่มมีเสียงคล้ายๆคนลากอะไรสักอย่างคล้ายโซ่แว่วมาความคุ้นเคยที่ว่าทำให้ทุกอย่างที่เอามาคล้องไว้กับเท้าเราก็มักจะเรียกมันว่าตรวนไว้ก่อนแม้ในความเป็นจริงแล้วกุญแจเท้ากับตรวนคือเครื่องพัฒนาการคนละประเภทโดยตรวนจะมีลักษณะเป็นห่วงเหล็กเส้นกลมต้องใช้เครื่องง้างเพื่อใส่และถอดจากข้อเท้าขณะที่กุญแจเท้าก็ตามชื่อคือมีกุญแจไขล็อกและปลดออกเป็นอุปกรณ์สมัยใหม่ที่มีน้ำหนักเบากว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะออกมาชี้แจงบอกว่าสิ่งที่สวมใส่เป็นกุญแจเท้าไม่ใช่ตรวนอย่างที่เข้าใจแต่ถ้าวันนี้เราไปถามเจ้าหน้าที่ก็จะได้รับคำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับจะไม่ใช้เครื่องพัฒนาการในเรือนจำโทษประหารชีวิตเราก็ไม่ได้ใช้เครื่องพัฒนาการนะครับเราอาจจะแยกวิธีการใช้ตรวนออกกว้างๆได้2แบบ
นั่นคือภายในกับภายนอกเรือนจำภายในนั้นมีกำแพงล้อมไว้แน่นหนาอยู่แล้วเจ้าหน้าที่จึงยืนยันว่าไม่ต้องใช้ซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงต่อไปทีนี้ถ้าผู้ต้องขังมีเหตุให้ต้องออกมาข้างนอกเช่นไปศาลไปโรงพยาบาลสิ่งเดียวที่จะช่วยป้องกันการหลบหนีระหว่างเดินทางได้ก็คือการใส่เครื่องพันธนาการซึ่งถ้าเรือนจำใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะใช้กุญแจเท้าตามหลักสากลแต่ถ้าของไม่พอก็ต้องกลับไปใช้ตรวนดังนั้นในสมัยใหม่เราจึงเห็นผู้ต้องขังใส่เครื่องพันธนาการอยู่เสมอเพราะโอกาสเดียวที่สื่อจะบันทึกภาพได้ก็คือช่วงเดินทางกรมราชทัณฑ์มักจะชอบให้เราดูภาพเหล่านี้ที่นักโทษที่จังหวัดน่านวิ่งออกไปเลยนะฮะทางประตูนี้ฮะแล้วตำรวจจับไม่ทันฮะคนแรกวิ่งไปก่อนอีกคนพอได้จังหวะปุ๊บนี่ฮะไปเลยฮะทั้งที่ยังมีโซ่ตรวนอยู่ที่ขาด้วยนี่นะฮะศาลหลังสวนชุมพรคนแรกวิ่งออกไปเจ้าหน้าที่วิ่งตามจับกลับมาได้คนนี้เนี่ยยื้อกันอยู่ตรงนี้นะฮะทั้ง3คนบนรถเรือนจำพุ่งชนประตูครับทับเพื่อนผู้ต้องหาคนที่จะหนีเนี่ยแน่นิ่งไปเลยอำนาจในการใช้เครื่องบรรณาการนี้ไม่ใช่อำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำสั่งนะครับเป็นอำนาจพัสดีที่รับผิดชอบในการสั่งใช้หรือไม่สั่งใช้ก็ได้นะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าเจ้าหน้าที่เราเนี่ยประมาทหรือเลินเล่อทำให้ผู้ต้องขังนั้นหลบหนีเนี่ยเป็นความผิดอาญาอีกกระทงหนึ่งด้วยสำหรับผมคิดว่าเครื่องพันธนาการทุกอย่างที่ใช้กับผู้ต้องขังมีความจำเป็นครับในกรณีที่ว่าผู้ต้องขังมีความโหดร้ายหรือจะทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่หรือผู้ต้องขังอื่นด้วยกันถ้าเกิดว่าเรายับยั้งให้เคลื่อนไหวช้าลงเนี่ยเราสามารถระงับเหตุอย่างกรณีที่ว่าไปศาลผู้ควบคุมจะไม่ทราบเลยว่าคนที่มายืนดูเป็นอะไรจะมุ่งร้ายต่อชีวิตของผู้ต้องขังหรือว่าช่วยเหลือผู้ต้องขังแหกหักครับอัตราส่วนระหว่างผู้ต้องขังกับเจ้าหน้าที่นะครับแม้เจ้าหน้าที่120คนเนี่ยแต่เขาก็มีหน้าที่อื่นเหลือคุมผู้ต้องขังขึ้นบัลลังก์จริงๆเนี่ยประมาณ 70-80 คนในกรณีที่อัตราโทษของผู้ต้องขังสูงเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอก็เป็นเจ้าหน้าที่1 ต่อ 1ที่เข้าไปควบคุมซึ่งเจ้าหน้าที่บางครั้งเนี่ยตัวนิดเดียวผู้ต้องขังสูง170-180แล้วเราใส่กุญแจเท้าก็เคยมีกรณีทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่จนต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลรักษาเป็นเดือนก็มีแต่คำถามก็คือผู้ต้องขังมีความโหดร้ายอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเช่นนักศึกษาที่ถูกจับจากข้อหารณรงค์ทางการเมืองยอมเข้าคุกเพื่อต่อสู้เชิงสัญลักษณ์หรือผู้ลี้ภัยที่มีชื่อเสียงกำลังเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวโดยมีทั่วโลกจับตาดูอยู่กรณีเหล่านี้ต้องกลัวการหลบหนีอยู่หรือไม่เคสที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือเรื่องราวของอดีตนักโทษหญิงรายหนึ่งเขียนให้สาธารณะอ่านผ่านเพจ Facebook ของกลุ่ม Fairy Tale เธอเล่าถึงประสบการณ์ช่วงการคลอดลูกระหว่างต้องโทษในเรือนจำเอาไว้ว่าไม่ว่าจะอยู่อากัปกิริยาไหนในมือของฉันก็ต้องนำพาถุงและโซ่ที่ล่ามไว้ไปด้วยตลอดเวลาผมมองกรณีของฮาคิมเนี่ยนะครับที่มีการใส่กุญแจเท้าที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นกุญแจเท้าไม่ใช่ตรวนเนี่ยนะครับหลักคิดก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใส่กุญแจมือกุญแจเท้าหรือตีตรวนทุกกรณีต้องดูเป็นพฤติกรรมไปนะครับถ้าผู้ต้องหาหรือจำเลยคนไหนที่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับอาจจะใช้การควบคุมโดยวิธีอื่นเช่นใส่กุญแจมือแล้วก็เดินไปกับเจ้าหน้าที่ก็ได้ทั้งหมดที่เราเล่ามาคือกรณีผู้ต้องขังออกมานอกเรือนจำตามที่ปรากฏบนหน้าสื่อแต่คราวนี้เราลองมาดูการใช้ตรวนภายในเรือนจำซึ่งไม่ได้อยู่ในสายตาคนส่วนใหญ่กันบ้างตามกฎหมายเราจะพบว่าหลักการคือห้ามใช้โดยเฉพาะกับผู้ต้องขังหญิงเด็กคนป่วยและคนแก่ต้องจำเป็นจริงๆถึงจะใช้กรณีที่จำเป็นคือป้องกันการทำร้ายกันผู้ต้องขังวิกลจริตผู้ต้องขังทำท่าจะหนีผู้ต้องขังต้องเดินทางและเรือนจำพังและใช้เมื่อไหร่ก็ต้องลงบันทึกไว้ให้ชัดเจนว่าเหตุผลคืออะไรจากการสอบถามกับกรมราชทัณฑ์เราได้รับข้อมูลตัวเลขในเดือนมีนาคมปี62ที่ดูจะเป็นนิมิตหมายที่ดีโดยมีการใช้เครื่องพัฒนาการน้อยมากๆคือแค่200กว่าคนจาก 307,000 คิดเป็นร้อยละ 0.061 เท่านั้นเองแต่เมื่อเราไปสัมภาษณ์อดีตนักโทษดูเหมือนว่าเรื่องที่เล่าจากภายในคุกจะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงส่วนใหญ่ก็จะมีพวกโทษสูงๆพวกคดีอุกชะกันออกสื่อพวกนี้ครับคดีร้ายแรงแล้วก็พวกยาเยอะครับผมที่จะต้องใส่ตรวนเข้าไปตั้งแต่วันแรกเลยใส่ไประยะนึงเขาก็ถอดออกก็คือใส่ตลอดเวลาเนี่ยจะมีกำหนดถอดเดือน2 เดือน3 เดือนแล้วแต่เขาจะกำหนดมามันเป็นเหมือนเป็นกฎอะว่าต้องใส่เข้าไปการใส่ตรวนให้กับนักโทษหน้าใหม่ดูเหมือนจะไม่เข้ากับกฎที่ระบุไว้ข้อไหนเลยแต่ก็เป็นธรรมเนียมรับน้องในคุกที่หลายคนพูดตรงกันว่า
เอาไว้ดูพฤติกรรม ซึ่งถ้าทำตัวเรียบร้อยดีก็มักจะได้ถอดในเวลาต่อมาตามรอบการพิจารณาทุก 15 หรือ 30 วัน แต่ที่โดนกันมากกว่าก็คือการใช้ตรวนในฐานะเครื่องมือลงโทษซึ่งอยู่ในพื้นที่สีเทาของการตีความกฎหมายว่าตกลงอนุญาตให้ทำได้หรือไม่ได้กันแน่ ทะเลาะวิวาทเยอะฝ่าโทษหนักนะเพราะใส่โทษหนักเดี๋ยวใส่ไปเกือบเดือนเนี่ยเขาก็ถอดออกแล้วทะเลาะกันมั่งเกมสักแล้วแต่ผมว่าแดนหรือเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะตัดสินลงโทษยังไงแต่ส่วนใหญ่ที่ใส่นี่จะเป็นทะเลาะวิวาทมากกว่าเยอะครับแต่ละแดนนี่ประมาณ 10% ครับเพราะเหตุเกิดมาจากการพนันอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีพวกหลายรอบหน่อยเขาจับเส้นใหญ่ให้ใส่เนาะพวกที่ไม่เคยเขาจะเอาเส้นเล็กส่วนพวกผิดแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาเอาเปลี่ยนเอาเส้นใหญ่ผิดซ้ำผิดอีกแล้วคือออกไปเปลี่ยนตัวเลยใส่ 8-9 โลคน ตรวนที่ใช้ในเรือนจำตามกฎหมายจะมีอยู่ 3 ขนาดคือวัดผ่าศูนย์กลางเหล็กวงแหวนได้ 10, 12 และ 17 มิลลิเมตรยิ่งใหญ่ก็ยิ่งหนักและใช้ชีวิตลำบากขึ้นแต่ที่หนักกว่าตรวนอีกก็มีบางคนใส่ตัวยังเกเรอยู่บางคนใส่แล้วมีถังสีโบกปูนเข้าอีกเหมือนปูตอกมาแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะเอากุญแจมือล็อกแล้วก็ล็อกกระโซ่เราอีกทีเราไปไหนเราก็ต้องอุ้มถึงเช้ามาก็ต้องไปรับกระป๋องสีเย็นก็ไปถอดแล้วก็ขึ้นเลยนอนนี่มันก็คือลูกตุ้มเหล็กแบบ DIY ไทยสไตล์นี่นาตรวนที่ใช้มักจะขึ้นสนิมทุกคนจึงต้องคอยขัดให้ขึ้นเงาเพื่อไม่ให้เกิดแผลเสียดสีแต่ดูเหมือนว่านอกเหนือไปจากเรื่องสุขอนามัยในหมู่ผู้ต้องขังชายยังเกิดภาพลักษณ์ใหม่คือยิ่งตรวนสะอาดขึ้นเงาก็ยิ่งเก๋ายิ่งเท่ใช่ครับว่าใครเงากว่ากันใครแบบว่าเดินแล้วมันจะมีเสียงกุ้งกิ้งเท่ากับมันใสนะครับเพราะมันไม่มีสนิมไม่มีตามดเลยเนี่ยมันจะเสียงมันจะใสแต่ก็เป็นพวกสนิมเยอะๆเดินเสียงมันจะทึบๆหน่อยไม่เท่ครับเดิมต้องมีกิ้งกังถึงจะเฟี้ยวจะเป็นเหมือนที่โกโย่ข้านี่เท่อะไรประมาณนี้ข้านี่แบบไม่มีใครมายุ่งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเหมือนกันนะครับมันอยู่ที่ความเงาเอาผมอยู่ที่คนใส่ไม่มีใครมาปล่อยให้ตัวมันขึ้นสนิมเรามันดูทุเรศเขาจะว่าแบบเหล็กมันสีกันเนื้ออะไรครับแล้วมันเหล็กมันมาตอนแรกมันเป็นสนิมเหล็กสนิมอะไรเงี้ยเดินไปเดินมาก็พองแล้วมันก็เกิดแผลแล้วคราวนี้มันก็ลามพวกนี้ใส่ต้องรักษาถ้าไม่รักษาเหมือนแล้วมันก็เกิดแผลขึ้นมาทันทีแผลสนิมอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นแล้วมันก็จะลามเนี่ยเลยต้องรักษาคอยให้เงาตลอดอะไรเงี้ยคอยขัดคอยเช็ดเอาทรายขัดแล้วก็ขัดกับพื้นขัดกับผ้าเนี่ยเวลาอาบน้ำเสร็จเราต้องมานั่งตีตัวก็คือนั่งแฝงกับผ้าจนฝ่ามันจะแห้งแล้วมันจะเงาพักนึงใส่2-3 วันแรกก็ยังไม่ค่อยเงาแล้วแหละครับต้องทำความสะอาดไปเรื่อยๆเนื่องจากกรมราชทัณฑ์ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปดูข้างในเรือนจำถ้าเขาไม่ได้เตรียมการไว้ให้ล่วงหน้าเราจึงตอบไม่ได้ว่ายังมีการใช้ตรวนอย่างที่ได้รับการบอกเล่ามาหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือเรื่องราวเหล่านี้เป็นสิ่งที่กรมราชทัณฑ์ยืนยันว่าไม่มีอีกแล้วแต่เมื่อเราสอบถามจากแหล่งอื่นก็พบว่ายังมีการใช้ตรวนเพื่อลงโทษทางวินัยอยู่ส่วนหนึ่งก็เป็นไปได้ว่ากว่าที่นโยบายส่วนกลางจะไปถึงเรือนจำห่างไกลต้องใช้เวลาแต่การลงโทษทางวินัยลักษณะนี้ก็เอื้อให้ผู้คุมยิ่งมีอำนาจจนอาจเกิดการละเมิดสิทธิ์ได้ง่ายขึ้นแถมเจ้าหน้าที่แต่ละคนก็มีวิจารณญาณไม่เหมือนกันถ้าเงาดีๆเขาจะเก็บแยกไว้ต่างหากเขาจะเอาอันเก่าๆให้จะมีผู้ช่วยอยู่เงี้ยพวกนักโทษเหมือนกันแบบก็ออกไปช่วยฝ่ายควบคุมกลางเงี้ยเขาก็ไปช่วยซีมาก็หยิบเอาเส้นเงาให้อะไรเงี้ยไม่ซีมาก็เอานี่ไปเป็นอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ค่อนข้างต่างแล้วแต่อยู่ที่ว่าตัวคนที่จะใส่เนี่ยสนิทกับเจ้าหน้าที่หรือไม่แค่นั้นเองครับผมก็จะพอซิกแซกได้ทุกที่ครับมันมีช่องโหว่มันอยู่ผมพูดมากไม่ค่อยดีอยู่ที่ว่าผมจะใส่ให้ใส่คดีอะไรโทษอะไรบางทีโทษไม่เป็นเรื่องก็ใส่ก็มีเหมือนแบบว่าเกมสากอย่างเงี้ยโดนยศเยี่ยมใส่ตัวแบบแล้วเรากระด้างกระเดื่องเขาเลยจับใส่ตัวคือเกมไม่ได้เกมอะไรใหญ่ๆโตๆอยู่ที่อารมณ์ของผู้คุมมากกว่าผมว่าอันนี้ก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันโทษ10 ปีมันก็ดูเหมือนกับว่ามันน่าจะร้ายแรงกว่า3 ปีแล้วมันก็น่าจะเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าที่ใส่ตรวนประเภทที่3ทีนี้คำถามที่ตอนนั้นที่คุยคือว่าไอ้โทษ10 ปีเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความร้ายแรงผู้ต้องขังรายนั้นจริงๆหรือเปล่าบางคนกระทำความผิดที่มันจิ๊บจ้อยแต่ว่าหลายๆทางติดกันก็ถูกตัดสินให้เกิน10 ปีได้เหมือนกันงั้นเราลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนดีไหมเช่นแทนที่จะบอกว่าเอาโทษอย่างเดียว10 ปีเนี่ยต้องดูพฤติกรรมที่เขาทำผิดมาด้วยหรือว่าพฤติกรรมในขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำเป็นเหตุผลประกอบด้วยดีไหมเช่นถ้ามันอยู่ในเรือนจำทำคดีเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็จริงแต่พอมันอยู่ในเรือนจำมันทำตัวเป็นขาใหญ่หรือทำผิดในคดีใหญ่ๆมาแต่อยู่ในเรือนจำเขาเรียบร้อยปรับตัวเป็นคนดีก็
อะไรอย่างนี้ครับ แล้วถ้าเราถามต่อไปว่าลงโทษด้วยการจำตรวนได้ผลไหมหรือมีวิธีไหนที่ดีกว่านั้น ไม่ต้องใช้เราไม่มีประโยชน์หรอกผมว่าใส่ตัวไม่ยังแทงกันอยู่เลยจริงๆนะใส่ตัวนี้ยังมุดตู้สูบยาอยู่เลยมันไม่กลัวหรอกจริงๆทำอย่างอื่นดีกว่ากดเยี่ยมไม่น่ากลัวสุดแล้วผมบอกให้มึงต้องเจอญาติมึงไม่ต้องมีขนมกินจบเรื่องกินเรื่องใหญ่ผมบอกให้ข้างในต้องโดนงดเยี่ยมอยู่แล้วถ้าเกิดใส่ตัวนี้ก็คือญาติเขาจะมาเยี่ยมแล้วเขาก็จะเยี่ยมไม่ได้ก็ยังบอกติดต่อบอกไม่ได้ก็จนฝ่ายแต่ละเยี่ยมมาถึงรู้ว่าโดนใส่เพราะอะไรมันก็ทำได้นะแต่ผู้ผมก็จะทำหรือเปล่ามันก็ดีครับไม่ต้องใส่ไปลงโทษอย่างอื่นดีกว่ามันใส่ตัวไม่เป็นผลหรอกไม่ครับผมเห็นบางคนใส่ยังทะเลาะอยู่เลยบางครั้งก็อยู่ข้างล่างแล้วขึ้นไปขังข้างบนขังซอยไม่มืดครับอยู่ในห้องนอนคนเดียวแล้วถึงเวลาเพื่อนก็ขึ้นมาแต่คือว่าไม่ให้ลงมาข้างล่างพอลงมาแล้วก่อความวุ่นวายอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ให้ลงส่วนมากกลัวโดนตัดชั้นบนรถอะไรเงี้ยเขามีอภัยมาแล้วหมดสิทธิ์ได้เลยพอผิดซ้ำก็ตัดลง2 ชั้นอะไรเงี้ยครับแล้วแต่เรื่องที่เราสร้างข้างในทะเลาะกันแรงเขาเลยจับย้ายอะไรเงี้ยไอ้นี่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็จับไอ้คนนี้ย้ายไปอยู่อีกแดนหนึ่งอะไรเงี้ยในนโยบายนี่เขียนชัดเจนกำหนดชัดเจนว่าจะไม่ใช้เครื่องพนักงานในการลงโทษเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่ทำในเรื่องนั้นต้องมีความรับผิดชอบเพราะการสั่งใช้ต้องมีผู้สั่งนะครับแล้วก็มีการตรวจด้วยว่าคุณสั่งใช้ไปแล้วเนี่ยภายในเวลา7 วัน 14 วันเนี่ยท่านต้องต้นถอดท่านไม่ถอดต้องมีเหตุผลว่าไม่ถอดเพราะอะไรเรียกว่ามีไครทีเรียหรือเกณฑ์ในการใช้งานค่อนข้างละเอียดต้องเรียนกับทางพี่น้องประชาชนแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียหายด้วยถ้าหากมีกรณีเช่นนี้ท่านสามารถพบท่านผบ.เรือนจำได้เลยท่านผู้จัดการเรือนจำนี้รับนโยบายมาชัดเจนแล้วในเรื่องการบริหารงานควบคุมผู้ต้องขังที่สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนนะครับอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คุมต้องแสดงอำนาจเด็ดขาดต่อผู้ต้องขังคือการต้องควบคุมปริมาณนักโทษที่ล้นเกินซึ่งอาจนำไปสู่การหลบหนีหรือก่อจลาจลภายในคุกถ้าจะพูดให้เห็นภาพปัจจุบันเรือนจำทั้งหมดของไทยรองรับผู้ต้องขังได้ราวๆ 200,000 คนแต่ขังจริงยอดพุ่งไปถึง 380,000 คนขณะที่มีเจ้าหน้าที่เพียงแค่ 13,000 คนเท่ากับว่ามีอัตราส่วนเจ้าหน้าที่1ต่อผู้ต้องขัง37 คนการใช้ตรวนกำราบและควบคุมตัวจึงเป็นแค่ปัญหาปลายเหตุเท่านั้นสภาพแออัดยัดเยียดในเรือนจำแบบนี้นะครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีความยากลำบากมากในการที่จะคุมนักโทษไม่ให้จลาจลไม่ให้เขาหลบหนีมันต้องทำหลายๆส่วนไปพร้อมๆกันครับอันที่1การยกเลิกการใช้ตรวนเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำในอนาคตเนี่ยนะครับและก็สอดคล้องกับมาตรฐานสากลเหมือนที่ได้กล่าวมาแต่ถ้าเราเลิกการตีตรวนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บอกว่าเขาควบคุมนักโทษไม่ไหวนักโทษอาจจะหลบหนีได้โดยง่ายเพราะขนาดตีตรวนอย่างนี้ยังมีโอกาสที่จะหลบหนีเยอะแยะมากมายต้องทำให้นักโทษในเรือนจำกับเจ้าหน้าที่มีความเหมาะสมกันทำให้เขาสามารถดูแลนักโทษได้โดยไม่ต้องใช้ตรวนผมเล่าให้ฟังดังนี้นะครับ 70% คือคดียาเสพติดฮะและส่วนมากจะเป็นพวกรายย่อยทั้งสิ้นฮะพวกคนเสพคนติดคนค้ารายย่อยต่างๆถ้าเราแก้ปัญหายาเสพติดประเทศไทยได้นักโทษจะหายไปเกือบถึง 70% เช่นที่เขาทำสำเร็จแล้วในต่างประเทศก็คือผู้เสพเป็นผู้ป่วยเอาไปบำบัดนะครับเรือนจำจะมีไว้ขังคนที่เป็นคนค้ายารายใหญ่ๆจริงๆเท่านั้นนะครับแต่คนที่เป็นผู้ป่วยคนเสพทั้งหลายควรจะเข้าสู่มาตรการบำบัดหรือฟื้นฟูต่างๆที่สามารถทำได้นอกเรือนจำวิธีการแก้ปัญหาเรื่องการใช้ตรวนอาจจะต้องมองไปที่ต้นเหตุหลายๆปัจจัยเช่นถ้าปัญหาคือความแออัดตอนนี้งานในส่วนของกรมคุมประพฤติมีสิ่งที่เรียกว่ากำไลข้อเท้า EM หรือ Electronic Monitoring ช่วยให้บางคนที่ต้องจำคุกเปลี่ยนไปจำกัดบริเวณอยู่บ้านแทนโดยเฉพาะคนจนที่ไม่มีหลักทรัพย์ประกันตัวหรือพฤติการไม่ร้ายแรงส่วนปัญหาภาพที่ดูไม่ดีเวลาที่สาธารณะเห็นผู้ต้องขังใส่เครื่องพัฒนาการเพื่อป้องกันการหลบหนีระหว่างการเดินทางไปศาลหรือโรงพยาบาลก็อาจทำได้หลายวิธีเช่นใช้การออกแบบของสถานที่ที่รัดกุมถ้าไม่มีทางนี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่กุญแจเท้าหรือการนำกำไลข้อเท้า EM มาใช้ในเวลาที่ผู้ต้องขังไปโรงพยาบาลแทนตรวนที่ดูรุนแรงซึ่งกรมราชทัณฑ์ก็บอกเราว่ากำลังสนใจวิธีนี้อยู่และสุดท้ายถ้าพิจารณาคดีทางออนไลน์ได้ผู้ต้องขังก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหนเลยด้วยซ้ำ ในอนาคตเนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นการใช้ตัวอาจจะไม่ใช้แล้วเทคโนโลยีที่ใช้คือวิดีโอคอนเฟอเรนซ์อันนี้จะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุด1คือการไม่ใช้เครื่องมือการเลย2ประหยัดงบประมาณค่าน้ำมันค่าซื้อรถค่าซ่อมรถค่าเจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมต้องอยู่บนสมดุลระหว่างการรักษาความสงบปลอดภัย
กับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของทุกคน หลักคิดของที่ผ่านมาและอาจจะถึงตอนนี้คือการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังโดยสมมติฐานว่าจะหนีไว้ก่อนแต่เราก็จะพบว่าหลายกรณีไม่ได้เป็นเช่นนั้นโดยเฉพาะในคดีการเมืองที่มีคนจับจ้องมากๆยิ่งรัฐป้องปรามหนักเท่าไหร่ภาพลักษณ์ก็ยิ่งดูแย่สุดท้ายแล้วการตั้งคำถามต่อหลักเกณฑ์อำนาจและดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่การจ้องจับผิดแต่เพื่อให้การทำงานของเรือนจำโปร่งใสเพราะหากวันหนึ่งคุณต้องเป็นฝ่ายที่เข้าไปอยู่ในนั้นก็คงอยากอยู่ในห้องขังที่มีมาตรฐานเดียวกันและตรวจสอบได้มากกว่าดินแดนที่ปิดตายการที่เรือนจำเป็นสถานที่ที่ปกปิดเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะในต่างประเทศในหลายประเทศเนี่ยเขามีแนวคิดที่ว่าเรือนจำจะต้องเปิดเผยการปฏิบัติต่อนักโทษในเรือนจำต่อสาธารณชนว่าข้างในนั้นเนี่ยเขามีชีวิตกันอย่างไรเขามีการปฏิบัติกับผู้ต้องขังอย่างไรการที่เรือนจำได้เปิดเผยเกิดความโปร่งใสขึ้นก็จะเป็นมาตรการที่ดีในการป้องกันการกระทำที่ไม่ถูกต้องหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเรือนจำผมยังหวังนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะลดปริมาณนักโทษลงได้บ้างนะครับเราแก้ปัญหายาเสพติดได้นะครับผมยังหวังว่าเราใช้เทคโนโลยีในการควบคุมที่ดีขึ้นใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้นเนี่ยนะครับและในวันนั้นเราน่าจะยกเลิกการใช้โซ่ตรวนได้ครับ